ที่สามนันช่างสุดตึงจิ้งเขาไปกู้ทิ้งอยู่หวยปี1935นะครับลำลึกถึงเปิดกู้ทิ้งเนื้อร้องโดยซินชิจิราชวงศ์ซ่งทำนองโดยหวงจื้อซึ่งเป็นบทกวีที่เขียนขึ้นของซินชิจิราชวงศ์ซ่งเป็นกวีในสมัยราชวงศ์ซ่งเพื่อให้เป็นการเคารพวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ก็สามก๊กเหมือนกันครับโจโฉเล่าปีส่วนซุนกวนทั้งสามผู้นำของทั้งสามประเทศนะครับซึ่งแสดงออกถึงความรู้สึกที่อยากจะเหมือนกับวีรบุรุษในตำนานผู้กล้าหาญและกอบกู้แผ่นดินเต็มไปด้วยความรู้สึกที่รักชาติและยังเผยให้เห็นอารมณ์ที่เก็บกดกับราชวงศ์ซ่งที่ไม่มีแรงบันดาลใจอยากจะทำกระทำใดแล้วอยู่รอดไปวันๆเขาก็รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของสมัยสามก๊กนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะจากไปแล้วแต่ก็ที่ผมมีชื่อเสียงกันมากมายจนถึงสมัยนั้นเขาก็ยังทุกคนเป็นเล่ากันอยู่ซึ่งเนื้อบรรยายก็เชื่อมโยงกับศัพท์ภาษาจีนโบราณความบทความสามารถตอบลำดับที่แบบชัดเจนซึ่งสะท้อนเห็น อารมณ์ใต้จุดที่เชื่อมโยงกับปัจจุบันมีความเฉียบคมยิ่งใหญ่น่าทึ่งใจเนื้อเพลงนะครับเพลงนี้ก็คือเทคนิคการร้องของเพลงเนี้ยมันต้องร้องทุกคำให้เชื่อมกันเพราะมันจะยืดยาวคำแรกมันจะแบบเฮอชูว่างเฉินโจวอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเวลาอ่านเราก็เร็วเฮอชูว่างเฉินโจวแต่เวลาร้องเนี่ยคำนี้มันยาวเฮอชูว่างเฉินโจวพอมันยาวเนี่ยเราถ้าเกิดเราร้องเร็วเราก็จะเก็บคำสุดท้ายเร็วเกินเพราะฉะนั้นในการฝึกเพลงเนี่ยมันก็จะมียืดความยาวในการฝึกในการพูดเฮอชูว่างค่อยเปิดปากค่อยๆมันจะช่วยในการฝึกเพลงนี้เหมือนกันครับก็โอเคเนื้อเพลงของเพลงนี้ก็何处望神州ก็คือเมื่อใดจะเห็นบ้านเกิดของฉันบานเย็นเฟื่องฟ้องเป่ยกู้โลข้างหน้ามองเห็นเพียงภูเขาและแม่น้ำอันงดงามรอบๆพอคอยเป่ยกู้เชียงกู姓王多少事ความเจริญรุ่งเรืองของความและความเสื่อมโทรมนับพันปีเกิดขึ้นเรื่องราวแบบนับไม่ถ้วนโยโย่ปูจิ้นฉางเจียงกวนกวนเร็วไหลไปแล้วไม่หวนกลับมาเหมือนแม่น้ำ年少万兜某ก็คือเป็นผู้นำกองทัพเป็นหมื่นเป็นพันตั้งแต่วันเด็กตั้งแต่วัยเด็กเป็นผู้นำกองทัพแบบหลายหมื่นหลายพันคนตั้งแต่วัยเด็กจวดต่วนตุ้งหนันจ่าเวเชียวสงครามสู้รบไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้มาก่อนเลยเทียนจ่ายิงชงเฉยอีโฉใครจะไปสู้ได้曹刘曹操了หรือโจโฉหรือว่าเล่าปี生子当如孙仲谋ก็คือเขามีคำว่าว่าลูกผู้ชายควรจะเหมือนซุนกวนก็คือคนเนี้ยก็คือซุนกวนเนี่ยนั่นเองก็คือเก่งตั้งแต่สมัยเด็กแล้วใครจะไปสู้ได้โจโฉเหรอหรือว่าเล่าปีเหรอนี่คือแบบสุดๆแล้วเป็นการชมครับก็คือสมัยก่อนก็เลยแบบมีคำพูดว่าถ้ามีลูกชายนะต้องเหมือนซุนกวนเป็นแนวนี้